ก็จบลงไปแล้วนะครับกับคลิป unboxing นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวพาร์ทต่อไปเนี่ยเราจะพูดถึง first impression หรือว่าความประทับใจแรกเมื่อได้เห็นเครื่องนะเมื่อแกะกล่องมาตอนนี้ก็ยังมีความประทับใจอยู่นะครับก็เอามาเหตุผลก่อนละกันนะครับว่าทำไมในปีนี้เนี่ยเราใช้เป็น Pro Max นะครับซึ่งปีที่แล้วเราใช้เป็น iPhone 14 Pro ธรรมดานะเหตุผลที่ใช้เป็น Pro Max เนี่ยเพราะว่ามันมีความแตกต่างกันทางด้านกล้องครับของ Pro Max เนี่ยเขาจะมีเลนส์ที่สามารถซูมได้5เท่าเป็นแบบ optical นะครับเพื่อนๆเราอยากลองซูมไกลๆดูว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วใน iPhone 14 Pro เนี่ยมันก็ซูมได้3เท่าใช่ไหม iPhone 15 Pro ธรรมดาก็ซูมได้3เท่าเหมือนกันนะครับมันมีความแตกต่างตรงนี้ก็เลยลองเลือกมาจริงๆตอนแรกเนี่ยก็กังวลนะเพราะไม่เคยใช้ Pro Max หรือว่าขนาดใหญ่มาก่อนเลยนะครับจะกังวลว่าขนาดมันจะใหญ่ไปหรือเปล่าแต่พอจับจริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่สำหรับมือเรานะครับและที่ตกใจอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆคือตอนถือเครื่องครั้งแรกเนี่ยรู้สึกเลยว่าเครื่องเนี่ยน้ำหนักเบามากๆเลยนะครับถ้าเทียบกับ iPhone 14 Pro Max ที่เราเคยถือน้ำหนักเขาเบามากๆอาจจะเป็นเพราะวัสดุไทเทเนียมของเขาเนี่ยมันเลยทำให้น้ำหนักของเขาค่อนข้างเบานะยังไงใครยังไม่เคยถือนะไปลองไปที่ช็อปก่อนจะรู้สึกเลยว่ามันเบากว่าเดิมเยอะนะครับแล้วก็ที่เราเลือกสี Blue Titanium มาเนี่ยเพราะว่าในตอนแรกจริงๆก็อยากใช้สีโทนสว่างๆนะเพราะว่า iPhone ที่ใช้มาเนี่ยก็จะเป็นโทนสว่างหมดเลยนะครับแต่ว่าในปีนี้เราอยากลองเปลี่ยนมาใช้โทนสีเข้มบ้างมันก็จะเหลือสีดำกับสีบลูใช่ไหมครับแต่ปกติก็ชอบสีประมาณสีฟ้าหรือสีน้ำเงินอยู่แล้วเนาะก็เลยเลือกสีนี้มานะครับตอนแรกก็กลัวว่ามันจะฟ้าไปหรือเปล่าแต่พอเปิดกล่องเมื่อกี้ก็ตกใจนิดนึงว่ามันสวยมากเลยครับมันมีความเป็น Midnight Blue เหมือนใน MacBook Air M2 นะครับเพื่อนๆคล้ายๆกันเลยนะครับองศาหนึ่งคล้ายๆสีดำอีกองศาหนึ่งจะเป็นแบบสีน้ำเงินเหลื่อมๆนะแบบมีลูกเล่นดูน่าพิศวงมากๆเลยนะครับใครยังไม่เคยเห็นเครื่องจริงไปลองดูที่ช็อปก่อนนะจะบอกว่าแบบมันสวยมากๆเลยแล้วก็เราคิดไม่ผิดเลยที่เราเลือกสีนี้มานะรู้สึกว่าคนอาจจะเทไป natural titanium ใช่ไหมครับแต่ว่าเราลองเป็น blue titanium ดูก็ไม่แย่เลยครับชอบเลยนะแล้วก็จริงๆมันมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคือในเรื่องของ action button ใช่ไหมครับที่เห็นได้ชัดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปุ่มคำสั่งลัดต่างๆเดี๋ยวว่าเราจะมารีวิวเต็มๆอีกทีนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีเรื่องอื่นๆด้วยนะในคลิปหน้าหรือว่าคลิปต่อๆไปเนี่ยที่เป็นรีวิวจัดเต็มเนี่ยเราจะมารีวิวอีกทีนะครับว่าใช้งานไปแล้วเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างหรือว่ามีความแตกต่างจาก iPhone 14 Pro มากไหมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับน้องเขาจะไม่ใช่แค่เป็น iPhone 14 Pro ที่มี USB Type C ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเรารอรีวิวเต็มได้เลยในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Pinari Pin ไว้ด้วยนะครับคอนเทนต์เกี่ยวกับ iPhone 15 เนี่ยยังมีอีกแน่นอนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย